แต่เมื่อกี้รุดครับผมส่งไงอยู่พี่น้องนักตึงเป็นยังครับเนาะติดตามชมเบิ่งพี่น้องยาวครับผมมา2 คนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มากับน้องเก่าครับผมทั้ง2 คนมาหาอยู่หากินพี่น้องสวัสดีครับผมสปป.ลาวน้ำน้องครับเนาะสวัสดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศน้ำเด้อครับเด้อมาชมกันบ้างครับผมสิมีแต้มบ่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งทุนลำบากขนาดพี่น้องมันล่มเนาะครับเนาะน้ำมันเป็นคลื่นนะครับเบิ่งทุนลำบากครับผมเด็กของหมูแล้วว่ามีตัวพี่น้องมีตัวแล้วลุดครับดิบเปิดพี่น้องทีนี้แต้มครับนี่พี่น้องปลาพอดเอาไปยังนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยน
ดี๋ยวขออนุญาตเพชรทุนใหม่ก่อนนะครับเนาะมาแล้วครับพี่น้องทุนหายไป2 กันแล้วพี่น้องไว้นะครับน้องสงสารน้องนี่ครับขบวนใส่นั่งฝ่าเลยพี่น้องแต่ว่ามันเป็นแผลนะครับเนาะพอแล้วครับผมสงสารเสียดายอยู่โอ้พี่น้องตั้งทุน3 รอบแล้วครับผมโอ้มาติดตามชมมึงไหมพี่น้องยังแหวอยู่ครับสิมีกับเขาบ้านอ้อม
มันแห้งครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องมันครับเอฟเลยพี่น้องแต่ปลาอีหยังพวกผมก็เหลืองผมโบลูจากคือกันปลานิ่นโอ้มิตรแม่ใหญ่พี่น้องมันอยู่ครับผมก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดถึกใจกดติดตามให้เด้อครับสมัครช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้ครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเนาะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาแล้วโอเคพอกินพอเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณครับ